2, 3, it's Skylar TV. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับช่องอะไรคะ Sky TV Skylar TV นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวของเล่นนะคะจากไหนคะ 7-Eleven ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเราก็ไปเซเว่นมานะคะแล้วก็เจอของเล่นนะคะ3ชิ้นนี้นะคะเป็นของเล่นแคนดี้หยิบแคนดี้หรือว่าเป็นคล้ายๆกับตู้กดแคนดี้ลูกอมนั่นเองนะคะ อันนี้คือหยิบใช่ไหมคือเกมแล้วอันนี้ล่ะอันนี้คุณแค่ให้พักมันคือน้ำอ๋อคือเหมือนกับแบบที่ตู้กดน้ำตู้กดสลัปปี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวแต่ละชิ้นให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับโอเคครับสกายเลอร์ครับสกายเลอร์จะรีวิวชิ้นไหนก่อนครับอันนี้ครับรีวิวชิ้นสีเหลืองก่อนนะครับใช่ครับโอเคค่ะโอเคค่ะสกายเลอร์ก็จะมารีวิวของเล่นชิ้นแรกนะคะจะเป็นของเล่นอะไรคะเนี่ยกอล์ฟเป็นของเล่นตีกอล์ฟใช่ไหมคะใช่ครับเดี๋ยวเราซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกันเลยค่ะนี่ว้าวสกายเลอร์ครับของเล่นชิ้นนี้เล่นยังไงเนี่ยก็กดอ๋อด้านหลังจะมีที่กดใช่ไหมคะแล้วก็เวลากดมันมีลูกบอลออกอ๋อลูกบอลนี้จะเป็นหมักฝรั่งเนาะแต่จำไว้นะคะเวลาเรากินหมักฝรั่งเสร็จเราต้องแปรงฟันนะคะเราห้ามกลืนหมักฝรั่งด้วยจริงไหมคะใช่เดี๋ยวติดคอโอเคเดี๋ยวกดให้เพื่อนๆดูกันเลยค่ะกดด้านหลังยังกดแล้วแล้วเราตีกอล์ฟใช่ไหมใช่ข้างล่างตรงที่สกายเลอร์กับจับอยู่ก็คือเป็นที่ตีกอล์ฟนะคะเริ่มเลย1 2 3อุ้ยไม่ลงเย้พอกอล์ฟลงมันไปตรงไหนครับมีลูกบอลโผล่มาตรงนี้เลยชิ้นต่อไปเอาชิ้นไหนดีคะเลือกมาเลยอันนี้จะเป็นอะไรคะเนี่ยโปรดของสกายเลอร์ของโปรดของสกายเลอร์คล้ายๆกับอะไรนะตู้คีบตุ๊กตาแต่อันนี้นะคะจะไม่ใช่ตุ๊กตาแต่จะเป็นลูกบอลใช่ไหมต้องทำยังไงมันมีปุ่มอะไรต้องบอกเพื่อนก่อนอันนี้คือปุ่มข้างล่างอันนี้คือปุ่มจับปุ่มจับอันนี้คือปุ่ม release ปุ่มปล่อยใช่ไหมคะแม่ลองกินโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวแม่ค่อยกินทีหลังทีนี้เดี๋ยวให้สกายเล่นให้เพื่อนดูดีกว่าจะมีที่ปุ่มกดลงลงมาแล้วเพราะว่ามันมีอยู่ใช่ไหมทีนี้สกายเลอร์ลงหนีบจริงๆนี่อุ้ยขึ้นแล้วเก่งมากอันนี้นะคะเป็นตู้ได้ลูกบอลนะคะหนีบลูกบอลแบบไม่ต้องมีฐานเลยนะไม่ต้องใช้ฐานเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมัมมี่นะคะจะให้สกายเลอร์หยิบอีก1 ลูกครับให้เพื่อนๆดูสิที่การหยิบนี่ได้เย้อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวจะให้หยิบอีกลูกนึงหยิบอีกลูกนึงครับหยิบปุ๊บแล้วก็มันจะมีแบบให้เลื่อนซ้ายขวาก่อนแล้วก็กดลงนะไม่มีกดขึ้นหรือขวาหรือซ้ายขวากับซ้ายไม่มีตรงไม่มีลองดูครับดูซิว่าสกายเลอร์จะหยิบได้ไหมนี่ค่ะเย้ได้แล้วเก่งมากเลยนี่ค่ะสกายเลอร์ครับมัมมี่หิวน้ำจังเลยขอซื้อน้ำได้ไหมคะโอเคครับสกายเลอร์ครับเครื่องดื่มของสกายเลอร์เนี่ยมีรสอะไรบ้างครับพีชส้มสตรอเบอรี่โอ้มัมมี่จะเอารสไหนดีนะพีชและก็ส้มอร่อยที่สุดเหรองั้นมัมมี่เอาสตรอเบอรี่แล้วกัน อยากลองรสใหม่นะคะแล้วก็โปรโมชั่นซื้อ2 อันได้แถม1ซื้อ2 แถม 1ใช่ไหมไหนกดให้ดูใหม่หน่อยว่าวิธีการกดแล้วมันออกมาเย้2 แถม 1 2 แถม 1อยากโมเดลอะไรก็เดี๋ยวเอารสส้มกับรส
พีชเลยครับ ๆ เอาอย่างละอันเลย อย่างละอันเลยออกไหม ยัง กด1 อุ้ยหล่นแล้ว จริงคือแคนดี้ ใช่ค่ะ ซื้อ2 แถม 1 ว้าวซื้อ2 แถม 1ดีจังเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ 1 บาท 1 บาทถูกมากเลยว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณเลยนะคะ อุ้ยเป็นไงดีใจเล่นลูกบอลหล่นออกมาดีใจ หมากฝรั่งลูกอมหมากฝรั่งลูกอมหมากฝรั่งอุ้ย ค่ะขายอะไรบ้างครับ ขายหมากฝรั่งแล้วก็ลูกอม อ๋อ มีแบบว่าน้ำส้มเหรอครับ อันนี้คือไอศครีมไม่ใช่ลูกอม เอาไอศครีม โอเค รถอะไรคะพี่ฝ้ายถามพี่ฝ้ายก่อน อยากเอารสอะไร เอา3 รสได้ไหม ไม่ เหรอ ล้นเดี๋ยว ติ ติ ด ด แก้ แก้ มล้นใช่ไหมเอารสสีเนี้ยสตรอเบอรี่ป่ะไม่อันนี้สตรอเบอรี่ป่ะ มันคืออันนี้มันเรียกว่าพีช อ๋อ รสพีช เอารสพีชครับ เอารสพีชหรือไม่ครับ อยากก็อะไรอีก อันนี้ใช่ไหมครับ อยากก็รสอะไรอีกครับพี่ฝ้าย เอาสีส้มครับ โอเค สีส้มรถส้มครับกดเลยเย่ออกมา2 ก้อนเลยครับพี่ฝ้ายแถม 1ซื้อ1แถม 2 แถม2ใช่ไหม ใช่ครับพี่ฝ้ายลองดูครับ โอ้โหเล็กมากเลย กินไม่หมดแน่เลยอ่ะ 1 บาท โอ้โห นี่พี่ฝ้ายกินจนอ้วนแน่เลย ใจดีมาก อร่อยมากเลย อร่อยมาก มันต้องกลมหรือมันต้องเคี้ยวอ่ะ สกายเลอร์ครับ เวลาเด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะกินลูกอมหรือของหวานเราเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรครับ เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว แปรงฟัน แปรงฟันจะได้ไม่ทำไมครับพูใช่แล้วจะได้ไม่พู อยาก ค เอา รับ อะไรอีก อยากเล่นอันนี้ อยากอะไรต่อคะ อยากกินอันนี้คือเครื่องอะไรครับ กอล์ฟ ตีกอล์ฟ พี่ฝ้ายตีกอล์ฟอยากได้สีเขียวอะค่ะ โอ้ยากเลยนะเนี่ยมีแต่สีส้มแล้วสีเขียวอยู่ไหนอะ สีเขียวอยู่ตรงไหนสกายเลอร์ เอ้ยไม่เขียว สีเขียวมีไหมอะ สีเขียวมันน่าจะอยู่ข้างล่างเลยอะค่ะ โอ้พี่ฝ้ายเล่นยากเลยนะเนี่ยเล่นยากเลย สกายเลอร์ต้องคั้นให้ลงหลุมนะคะพี่ฝ้ายถึงจะได้กินนะคะ สกายเลอร์พี่ฝ้ายไม่เอาสีเขียวแล้ว เพราะว่ารู้ว่าสกายเลอร์ชอบสีเขียว พี่ฝ้ายเอาสีชมพูแทน นี่จะได้ไหมเนี่ย คั้นให้ลงหลุมนะ พัดให้ลงหลุม อุ้ย เก่งอ่ะ อันนี้มันคืออะไรคะ รสสตรอเบอรี่ มันเป็นอะไรครับ หมักฝรั่ง หมากฝรั่งภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก บับเบิ้ลกัม บับเบิ้ลกัมพี่ฝ้ายรู้ไหม กับ ไหนสอนพี่ฝ้ายสิ บับเบิ้ลกัม บับเบิ้ลกับเอาเสียงถูกไหมอะตบมือก่อนอะ ถูก โอเค โอเคต่อไปอันนี้เครื่องอะไรครับอู้พี่ฝ้ายนะมัมมี่จะบอกว่าพี่ฝ้ายเป็นเซียนเลยเซียน คลิปตู้ ตู้คีบตุ๊กตาพี่ฝ้ายนี่ที่บ้านมีตุ๊กตาเต็มบ้านเลย จะ10 ตัวได้แล้ว เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะดูซิว่าสกายเลอร์จะเก่งเท่าพี่ฝ้ายหรือเปล่า แล้วเราจะปั้นสกายเลอร์นะคะเอาสีเขียวตรงนี้ครับ เอาสีเขียวตรงนี้ครับ พี่ฝ้ายบอกด้วยให้เอาสีเขียวด้วยโอ้โหได้เล่นก่อน โอเคได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้จริงเหรอเย้ แล้วก็หนึ่งจิตอ่ะ โอ้ อุ้ย1 แถม 1 1 แถม 1 เคย เพิ่งเคยเห็นพวกคาเนอร์ เคยรู้จักไก่ไข่ไหมนี่ไก่ไข่อันนี้ไม่ใช่คอควาย ขอขวด1 แถม 1 อันนี้ราคาเท่าไหร่ กี่บาทครับ กี่บาทครับครบ20นี่ยังเนี่ย ไม่ครบ ทั้งหมดกี่บาทครับ 1
ถูกจัง พี่ฝ้ายกินไป5 ลูกแล้วนะเนี่ย วันนี้นะคะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก่อนที่เราจะลาไปนะคะพี่ฝ้ายเนี่ยมีคำถามน้องๆนะคะพี่ฝ้ายจะถามว่าตอนที่พี่ฝ้ายสั่งให้สกายเลอร์คัดก๊อปตัวนี้ค่ะเอาหมักฝรั่งสีอะไรคะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของให้ครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องเลยค่ะ Sky TV